สวัสดีครับประจำช่วงเย็นของวันเสาร์ที่ 4 มีนาคม 2566 กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศให้ระวังพายุฤดูร้อนตั้งแต่ช่วงวันที่ 5 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป เนื่องจากในประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ 5 มีนาคม 2566 และจะสิ้นสุดประมาณช่วงกลางเดือนพฤษภาคม 2566 ภาคใต้ห้ามพลาดจับตาช่วงตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนเป็นต้นไปฝนจะเพิ่มขึ้นตกต่อเนื่องและตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งในทะเลอันดามันคลื่นสูง 2-3 เมตรอาจจะมีการก่อตัวของพายุไซโคลนเกิดขึ้นลักษณะสภาพอากาศในวันนี้จะเป็นเช่นไรและอีก 7 วันจะเป็นเช่นไรเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับและทั้งหมดนี้สามารถติดตามได้กับช่องรุดสิทธิคนจนคลิปนี้ครับฝากกดติดตามถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์หากเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดแชร์และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดจากการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางช่องของเราได้อัปโหลดลงครับเอาละครับก็ต้องกลับสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเริ่มต้นกันที่ช่วงลักษณะสภาพอากาศนะครับในวันนี้และในวันที่ 5 มีนาคมนะครับ 2566 เนื่องจากว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนก็อย่างเช่นภาคเหนือภาคอีสานนะครับยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวส่วนภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกเกิดขึ้นได้ในช่วงตอนเช้านั่นเองนะครับสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมทางอ่าวไทยภาคใต้ก็จะมีกำลังปานกลางนะครับทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นส่วนคลื่นลมทางบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่างคลื่นสูงประมาณ2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2 เมตรตั้งแต่ช่วงวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 มีนาคม 2566 บริเวณความกดอากาศสูงหรือก็คือมวลเย็นที่พัดปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนครับก็จะมีกำลังค่อยๆอ่อนลงนะครับทำให้ทางประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะสูงขึ้นก็คือจะมีอากาศร้อนขึ้นนั่นเองโดยเฉพาะในช่วงตอนกลางวันนะครับแต่ยังคงทำให้มีอากาศเย็นกับมีหมอกได้ในช่วงตอนเช้าอยู่นะครับสำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมทางอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันก็จะมีกำลังอ่อนลงทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งส่วนคลื่นลมทางบริเวณอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2 เมตรข้อควรระมัดระวังของพ่อแม่พี่ป้าน้าอาทางบ้านนะครับช่วงวันนี้และวันที่ 5 มีนาคม 66 นะครับขอให้พ่อแม่พี่ป้าน้าอาที่อาศัยอยู่ทางบริเวณภาคใต้ทางตอนล่างๆนะครับให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองส่วนชาวเรือบริเวณทางอ่าวไทยตอนล่างๆนะครับควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองตั้งแต่ช่วงวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 มีนาคม 2566 ขอให้พ่อแม่พี่ป้าน้าอาทางบ้านนะครับที่อาศัยอยู่ทางบริเวณประเทศไทยตอนบนเช่นเหนืออีสานกลางและตะวันออกให้ดูแลในเรื่องของสุขภาพให้ดีๆเนื่องจากลักษณะสภาพอากาศจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 มีนาคม 2566 นั่นเองครับล่าสุดทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีประกาศแจ้งเตือนเข้ามานะครับเรื่องของการเข้าสู่ฤดูร้อนของประเทศไทยประจำปี 2566 อย่างเป็นทางการนะครับใจความเนื้อหาก็มีอยู่ว่าในประเทศไทยจะสิ้นสุดฤดูหนาวและจะเริ่มเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนในวันพรุ่งนี้วันที่ 5 มีนาคม 2566 โดยในช่วงตอนกลางวันนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่ทางบริเวณประเทศไทยตอนบนคือเหนืออีสานกลางตะวันออกนะครับจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปอย่างต่อเนื่องอุณหภูมิจะสูงขึ้นตั้งแต่ 35 องศาเซลเซียสขึ้นไปประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนได้เปลี่ยนนะครับเป็นลมจากทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้หรือก็คือลมฝ่ายใต้พัดปกคลุมแทนนะครับซึ่งจะเป็นการเข้าสู่ฤดูร้อนของประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับทางบริเวณภาคเหนือและทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นได้ในช่วงตอนเช้าส่วนทางบริเวณยอดดอยแล้วก็ยอดภูรวมทั้งทางเทือกเขายังคงมีอากาศหนาวเย็นไปได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับและคาดว่าฤดูร้อนในปีนี้ปี 2566 นี้จะสิ้นสุดประมาณช่วงกลางเดือนพฤษภาคม 2566 นั่นเองนะครับฤดูร้อนของประเทศไทยประจำปี 2566 คาดว่าจากกรมอุตุนิยมวิทยาประเทศไทยทางตอนบนอุณหภูมิจะสูงสุดค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ 35.5 องศาเซลเซียสซึ่งจะใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยปกติแต่จะสูงกว่าค่าเฉลี่ยในปี 2565 ส่วนปริมาณฝนโดยภาพรวมค่าเฉลี่ยในปีนี้จะใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยปกตินะครับฤดูร้อนประจำปี 2566 นี้นะครับโดยคาดว่ากรมอุตุนิยมวิทยาจะประกาศอย่างเป็นทางการช่วงวันที่ 5 มีนาคม 2566 และจะสิ้นสุดประมาณช่วงกลางเดือนพฤษภาคม 2566 นะครับเน้นย้ำว่าให้ระวังในเรื่องของฝนฟ้าคะนองนะครับพายุฤดูร้อนครับลมกระโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตกนะครับคาดว่าในภาคใต้นะครับช่วงปลายเดือนเมษายนเป็นต้นไปเนี่ยจะพบเจอกับปริมาณฝนที่เพิ่มขึ้นแล้วก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นฝนแบบตกต่อเนื่องนะครับแล้วก็ตกหนักด้วยนะครับในส่วนของคลื่นลมนะครับทางทะเลอันดามันคลื่นสูง 2-3 เมตรอาจจะมีการก่อตัวของพายุไซโคลนเกิดขึ้นได้ซึ่งพ่อแม่พี่น้องภาคใต้ห้ามประมาทต้องจับตาไปกับช่องรุดสิทธิคนจนอย่างต่อเนื่องนะครับลักษณะสภาพอากาศในแต่ละภาคในช่วงวันนี้มีดังต่อไปนี้นะครับทางภาคเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวได้ในช่วงตอนเช้าโดยจะมีอากาศร้อนกับจะเกิดฟ้าหลัวเกิดขึ้นในช่วงตอนกลางวันในระยะนี้นะครับอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 15-20 องศาเซลเซียสและสูงสุด 30-36 องศาเซลเซียสนะครับบริเวณทางยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดได้โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุด 4-15 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นถึงค่อนข้างไปทางหนาวในช่วงตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 15-20 องศาเซลเซียสและสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียสบริเวณทางยอดภูจะมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 9-14 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทางภาคกลางจะมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 19-23 องศาเซลเซียสและสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทางภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในช่วงตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 20-26 องศาเซลเซียสสูงสุดจะอยู่ที่ 30-32 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงาภูเก็ตกระบี่และจังหวัดตรังอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสและสูงสุดจะอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียสและสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอัปเดตลักษณะสภาพอากาศตามแบบจำลองของ ECMWF นะครับ
แอดมินจะตั้งไว้ในช่วงเวลา 5 นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคม 2566 ซึ่งในช่วงวันนี้นะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าในประเทศไทยจะเข้าสู่ฤดูร้อนอย่างเป็นทางการนะครับประจำปี 2566 ก็คือในช่วงวันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคมนั่นเองครับซึ่งในช่วงเวลาตี 5 ของวันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคมนะครับลักษณะของฝนที่เข้ามาปกคลุมสังเกตได้จากปื้นที่เป็นสีฟ้านะครับแทบจะไม่มีปกคลุมในประเทศไทยเลยนะครับยกเว้นทางภาคใต้ทางตอนล่างๆนะครับซึ่งหากพ่อแม่พี่น้องทางบ้านสังเกตตามแบบจำลองนี้นะครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่าปื้นที่เป็นสีฟ้าก็จะปกคลุมนะครับกระจายตัวไม่ใช่ทุกพื้นที่แต่อย่างใดนะครับแล้วก็จะเน้นเป็นพิเศษก็คือตั้งแต่จังหวัดปัตตานีและก็นราธิวาสเป็นต้นไป2จังหวัดนี้จะเจอในช่วงตอนเช้ามืดได้นั่นเองนะครับส่วนมาดูทางประเทศไทยตอนบนนะครับพื้นที่ส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนืออีสานกลางแล้วก็ตะวันออกรวมถึงทางภาคใต้ตอนบนในช่วงเช้ามืดนะครับจะเจอในเรื่องของมวลเย็นที่แผ่ลงมานะครับสังเกตได้จากเส้นไอโซบาตั้งแต่1,014จนถึงเส้น1,020นะครับได้ปกคลุมทางประเทศไทยตอนบนเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นเราจะเลื่อนเวลาดูต่อไปช่วงเวลา 17 นาฬิกาของวันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคมท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในประเทศไทยตอนบนยังคงไม่มีปริมาณของฝนเข้ามาปกคลุมแต่อย่างใดนะครับทางภาคเหนืออีสานกลางแล้วก็ตะวันออกนะครับส่วนทางภาคใต้นะครับตั้งแต่ตอนกลางอย่างเช่นตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชหรือว่าสุราษฎร์ธานีก็สามารถเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็เน้นตามแนวชายฝั่งของทะเลอ่าวไทยด้วยนะครับแล้วก็ลงมาครับทางปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะครับอาจจะพบเจอกับปริมาณของฝนตกต่อเนื่องและบางพื้นที่อาจมีฝนตกและฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ในบางแห่งนะครับเน้นย้ำนะครับว่าปริมาณของฝนจะเจอได้เฉพาะทางภาคใต้นะครับตั้งแต่ช่วงตอนกลางถึงตอนล่างเป็นต้นไปเท่านั้นนะครับสำหรับลักษณะสภาพอากาศในภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกรวมถึงทางภาคใต้ตอนบนในวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ 5 มีนาคมนะครับลักษณะสภาพอากาศส่วนใหญ่ของประเทศไทยตอนบนนะครับจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดในช่วงตอนกลางวันในช่วงเช้าถึงช่วงสายๆประมาณ 10 โมง 11 โมงยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวแล้วก็มีหมอกเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะทางภาคเหนือกับทางภาคอีสานทางตอนบนนะครับกลางวันนะครับถึงช่วงเย็นอากาศร้อนแล้วก็จะกลับมามีอากาศเย็นอีกครั้งนะครับในช่วงประมาณตอน 2 ทุ่มเป็นต้นไปแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้อีกครั้งในคลิปถัดไปหากท่านใดฟังคลิปนี้แล้วเห็นมีประโยชน์อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วกดเลยทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศกับช่องลุดสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมก็มีเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ